สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับรายการ Foam for Law รายการพูดคุยสนุกฟังสบายๆเกี่ยวกับชีวิตนักกฎหมายสอดแทรกเทคนิคเนื้อหาการเรียนกฎหมายที่ทำให้การเรียนนิติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสำหรับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการสอบของเด็กนิติศาสตร์ตั้งแต่ว่าก่อนจะเข้าห้องสอบนั้นเราเจออะไรเราจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรบ้างเมื่อเข้าห้องสอบแล้วจะต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทแล้วเมื่อสตาร์ทแล้วจะต้องเขียนอะไรลงไปจนกระทั่งถึงเมื่อออกจากห้องสอบแล้วควรจะทำอย่างไรเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการเรียนนิติของเราในระยะยาวนั่นเองครับส่วนจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยสำหรับการสอบครับเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่หนักอกหนักใจชาวนิติศาสตร์เป็นอย่างมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แทบจะชี้ชะตาพวกเราเลยว่าตลอดทั้งเทอมที่เรียนมันมาเราทำออกมาได้ดีแค่ไหนและผลออกมาจะเป็นอย่างไรเพราะว่าหลายๆที่การสอบคือคะแนน 100% ไม่ได้มีคะแนนเก็บช่วงมิดเทอมเหมือนคณะอื่นเขาเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ตัวชี้วัดความสำเร็จในช่วงการศึกษาของเราในเชิงที่เกี่ยวกับการเรียนมันชี้ที่ตัวเกรดแล้วก็การสอบไฟนอลเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นแล้วมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าเราควรจะเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรบ้างนั่นเองครับในช่วงที่1ครับเราจะพูดคุยถึงช่วงก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องสอบช่วงก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องสอบเนี่ยฮะคือเราต้องทำตัวให้สบายที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ถ้าใครมีสอบตอนบ่ายควรจะต้องกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยหรือแม้กระทั่งสอบตอนเช้าก็ตามหาอะไรรองท้องบ้างเพราะว่าในช่วงที่เราใช้สมองเนี่ยในการเข้าห้องสอบทำข้อสอบไปแล้วเนี่ยมันใช้สมองมากมันก็ดึงพลังงานจากร่างกายเราไปเยอะทำให้เราล้าได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินข้าวอะไรมาอย่างเพียงพอการที่เราโหยในห้องสอบอาจจะทำให้เราดึงศักยภาพคิดข้อสอบทำข้อสอบได้ออกมาได้อย่างไม่เต็มที่แต่ถ้ากินมากเกินไปเมื่อหนังท้องตึงเกิดอะไรขึ้นนะหนังตาเราก็หย่อนนะเพราะฉะนั้นกินบ้างให้พอดีแล้วกันเนาะถึงจะทำให้เราจะได้มีแรงไปทำข้อสอบได้ก่อนที่เราจะเข้าห้องสอบเนี่ยสิ่งที่จะเจอเป็นประจำเลยก็คือทุกคนจะอ่อยหน้าห้องสอบทุกคนจะอ่านหยิบประมวลมาอ่านบางคนก็อ่านชีตอ่านสรุปที่ตัวเองทำไว้อ่านจนนาทีสุดท้ายจนเข้าห้องสอบหรือมันก็มีบางคนอีกนะว่าอ่านจนถึงขนาดสมมุติว่าเขาสอบบ่าย2 โมงแล้วเขาห้ามเข้าช้ากว่า10 นาทีบางคนอ่านยันไป20อ่ะคือจะเอาวินาทีสุดท้ายที่จะเข้าได้จริงๆคือยอมเลทยันวินาทีสุดท้ายเพื่อขอฉันอ่านให้มากที่สุดคือพี่บอกเลยอย่าหาทำนะคือในการอ่านทวนหน้าห้องสอบมันก็เป็นเรื่องที่ดีมันก็ทำให้เราจัดระเบียบความคิดแต่อย่าไปทำให้เราเยอะเกินอ่ะอย่าอ่านเยอะเกินจนเราลนจนเรากังวลเพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราเบียดเวลาที่จะได้ทำข้อสอบในช่วง10 นาทีแรกเนี่ยไปกับการอ่านหน้าห้องนั่นหมายความว่าคุณมีเวลาทำข้อสอบน้อยลงกลายเป็นพอมันเหลือเวลาน้อยมันบีบอัดอะไรทุกอย่างทำให้เราลนกว่าเดิมแล้วทำออกมาได้ไม่ดีเลยสักอย่างก็ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักลิมิตว่าเมื่อไหร่คือฉันต้องหยุดละแล้วก็เข้าห้องสอบซึ่งบางคนอาจจะเป็นวินาทีที่เขาปี๊ดเรียกให้ทุกคนเข้าห้องสอบได้หรือบางคนอาจจะเป็นช่วงที่5 นาทีก่อนเข้าฉันหยุดอ่านละฉันขอทำสมาธินิ่งๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะการทำสมาธิก่อนสอบอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันสำหรับใครบางคนที่จะช่วยให้เรามีสมาธิก่อนสอบได้ก็คือแล้วแต่ถนัดหาจุดพอดีของตัวเองให้เจอว่าการอ่านถึงตรงไหนละที่เราจะต้องโอเคฉันต้องหยุดการอ่านแต่เพียงเท่านี้แล้วก็ดำเนินการเตรียมตัวแล้วเพื่อเข้าห้องสอบได้สักทีเพื่อจะได้ไปทำข้อสอบต่อไปสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่มีคนคุยมีแฟนอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญนะขอร้องคุณแฟนทุกท่านของชาวนิติศาสตร์ที่กำลังจะสอบหรือรู้ว่ากำลังจะสอบก็แล้วแต่อย่าเพิ่งทะเลาะกันช่วงที่เขาจะสอบเลยคือถ้าเกิดคุณสามารถเก็บความโกรธหรือความไม่พอใจบางอย่างให้พ้นช่วงสอบก่อนได้บอกเลยว่านับเป็นบุญมหาศาลสำหรับตัวท่านที่ช่วยให้คนคนนี้ไม่ต้องมามีความเครียดในช่วงเวลาสอบเพราะช่วงเวลาของการสอบในนิติเป็นช่วงที่เครียดมากคือมันก็มีเพื่อนพี่เหมือนกันที่เขามีปัญหากับแฟนในช่วงที่การจะสอบพอดีเนี่ยเมื่อคืนโดนแฟนบอกเลิกแล้ววันนี้คือสอบอย่างเงี้ยกลายเป็นพวกพี่ก็ต้องมานั่งปลอบเฮ้ยแกสู้ๆนะฉันเป็นกำลังใจให้แต่ว่าตอนวินาทีเนี้ยคือแกต้องเข้าห้องสอบก่อนแกต้องลืมทุกอย่างชั่วขณะเราต้องลุยกับการสอบก่อนอย่าเพิ่งไป
ฟูมไฟล์เดี๋ยวกลับมาฟูมไฟล์เต็มที่ต่อได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ร้องไห้ไปแล้วก็แล้วก็สุดท้ายมันก็เข้าห้องสอบแล้วแต่แบบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาเจอช่วงจะสอบแต่มันก็มีบางท่านเหมือนกันนะที่เขาเล่าให้พี่ฟังว่าบางคนน่ะนอกจากจบปริญญาตรีไปแล้วสอบเนไปแล้วนะบางคนสอบผู้ช่วยปรากฏว่าแฟนเขาคงจะบอกเลิกแล้วแหละแต่เห็นว่าแฟนกำลังสอบอัยการหรือผู้ช่วยผู้พิพากษาอยู่ ปรากฏว่าตัวแฟนเขาก็รอจนอีกฝ่ายสอบได้ในที่สุดสอบผู้ช่วยและอัยการได้เนี่ยแล้วเขาค่อยบอกเลิกหลังจากที่แฟนของเขาเนี่ยสอบได้พี่ฟังแล้วแบบนี่คือซุปเปอร์เขาเรียกอะไรซุปเปอร์แฟนสุดๆคือแบบเข้าถึงเข้าใจชีวิตเด็กนิติมากคือเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรอนานขนาดนั้นเพราะการสอบผู้ช่วยมันไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะสอบได้เมื่อไหร่แต่ขอให้จบช่วงสอบช่วงนั้นก่อนก็พอนะนั่นก็คือเรื่องของการเตรียมตัวก่อนจะเข้าห้องสอบโอเคล่ะเราได้ทำสมาธิไปแล้วได้เข้าห้องสอบไปแล้วคราวนี้เมื่อเขาเข้าห้องสอบแล้วเนี่ยสิ่งที่เราสามารถพอจะทำได้ก็คือเขาจะยังไม่ทำข้อสอบอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมแต่เขาจะให้เราเขียนชื่อนามสกุลอะไรพลางๆก่อนที่จะเริ่มให้ทำข้อสอบเนี่ยแล้วก็จะเขียนกรอกประวัติส่วนตัวอะไรไปก่อนแต่ในกระดาษคำถามเนี่ยเขาจะมีการคว่ำไว้จริงไหมฮะยังเปิดไม่ได้แต่เขาคว่ำไว้ให้เราอยู่เราใช้ช่วงนาทีที่เขายังไม่ประกาศให้เราทำข้อสอบเนี่ยเราอาจจะโน้ตทวนมาตราย่อๆว่ามีมาตราอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างสมมุติข้อสอบมี4ข้อเนี่ยเรานึกออกเลยว่าข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4เนี่ยหรือรายวิชานั้นน่ะมาตราที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างโน้ตมาตราหรือโน้ตท่อนสำคัญย่อๆเปิดมาเห็นข้อสอบจะได้ไม่ต้องมานั่งนึกมาตราซ้ำเพราะทวนข้อสอบและมีการโน้ตมาตราสำคัญหรือใจความสำคัญของมาตราไว้หรือบางคนอาจจะขอทำสมาธิต่ออันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคือแล้วแต่ถนัดยังไงก็ได้แล้วเมื่อถึงเวลาที่ปี๊ดทำข้อสอบได้เนี่ยเราก็เริ่มลงมือทำข้อสอบโดยสิ่งสำคัญคือการอ่านโจทย์แล้วก็ทำข้อสอบซึ่งก็จะมีอยู่2วิธีนั่นก็คือ1อ่านหมดทุกข้อแล้วค่อยเริ่มทำในการที่เราอ่านข้อสอบก่อนเนี่ยฮะเราจะสามารถประเมินตัวเองได้ว่าโอเคละฉันถนัดข้อไหนฉันไม่ถนัดข้อไหนแล้วเราสามารถที่จะทำข้อที่ถนัดก่อนโดยหวังว่าพอเราทำข้อถนัดไปแล้วพอเหลือข้อที่ตัวเองทำไม่ได้เนี่ยอาจจะเกิดปิ๊งปังคิดออกขึ้นมาในอนาคตว่าถ้าทำได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นอะไรก็ว่าไปนะเพราะฉะนั้นเราอ่านไปก่อนทุกข้อแล้วก็โน้ตย่อๆไปว่าโอเคล่ะนึกถึงมาตราอะไรมันจะนึกออกเองว่าเฮ้ยฉันนึกมาตรานี้ออกฉันทำได้หรือบางข้อมันถึงขนาดโอ้โหแม้กระทั่งมาตราที่เกี่ยวข้องยังนึกไม่ออกเลยคือเราก็เก็บไปไว้หลังๆเนาะหรือมีวิธีหนึ่งก็คืออ่านไปทำไปไม่ต้องไปอ่านหมดทั้ง10ข้อการที่เราอ่านไปทำไปก็ช่วยให้เราไม่ต้องมานั่งกังวลพะวงมากว่าฉันจะอ่านฉันจะลืมหรือเปล่าอ่านหมดสุดท้ายก็ลืมไม่ต้องมานั่งอ่านใหม่เสียเวลาเข้าไปอีกอันนี้คือสำหรับข้อสอบปริญญาตรีเนาะเรียกได้ว่าแล้วแต่ถนัดเลยเพราะว่าในข้อสอบป.ตรีเนี่ยมันมักจะมีข้อสอบจำนวนไม่ได้เยอะมากคือประมาณ 3-5 ข้อแล้วแต่มหาวิทยาลัยมันสามารถที่จะอ่านได้อยู่อ่านหมดก็ได้ไม่ได้เยอะข้อมูลเยอะจนเกินไปแล้วค่อยเริ่มทำหรือว่าจะอ่านไปทำไปอันนี้คือแล้วแต่ถนัดได้เลยแต่บอกไว้ก่อนว่ามันมี2วิธีที่ก็ลองดูแล้วกันว่าเราถนัดวิธีไหนก็ทำวิธีนั้นเนาะพอเราอ่านข้อสอบแล้วเนี่ยในการเขียนข้อสอบทำข้อสอบเนี่ยมันมี3ส่วนหลักๆของการทำข้อสอบนิติศาสตร์นั่นก็คือวางหลักปรับแล้วก็สรุปนั่นเองสำหรับการวางหลักนะฮะมันก็คือเราเขียนไปก่อนเลยว่าตามประมวลกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนาะสมมุติสอบวิชาแพ่งก็ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประมวลกฎหมายอาญาสำหรับวิชาอาญาอะไรก็ว่าไปตามประมวลกฎหมายจดแต่ถ้าเกิดบางวิชาเป็นพรบก็ใส่พรบแล้วไม่เอานะแบบตามประมวลกฎหมายปกครองอันนี้คุณเตรียมใจไว้เลยเตรียม F ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ตามไปว่าตามชื่อกฎหมายมีหลักหรือวางหลักไว้ดังต่อไปนี้แล้วก็เลสมาว่า1มาตราอะไร2มาตราอะไร3มาตราอะไร4มาตราอะไรแล้วก็เนื้อความของมันสั้นๆย่อๆหรือสำคัญนะใจความสำคัญคือคำว่าวางหลักไว้ดังนี้วางหลักว่าหรือวางหลักไว้ดังนี้เนี่ยมันคือการที่เราพูดสาระสำคัญของเนื้อหามาตรานั้นๆโดยที่เราไม่ต้องใส่มันทั้งหมดไม่ต้องใส่แบบลอกมาเป๊ะๆทุกคำขนาดนั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เผลอเขียนไม่ว่าบัญญัติว่าอันนี้คืออย่าหาทำนะ
บัญญัติว่านั่นหมายความว่าคุณต้องเขียนเป๊ะตามที่ประมวลกฎหมายหรือกฎหมายพรบต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขียนแบบเหมือนแบบทุกตัวอักษรคือมันก็มีบางคนนะว่าเพื่อนพี่สมัยพี่เรียนพี่บอกเฮ้ยจริงๆอาจารย์เขาก็พูดอยู่นะว่าจะเป็นต้องเขียนบัญญัติว่าบอกไม่ฉันจะโชว์ภูมิฉันจะโชว์พาวว่าฉันจำได้หมดเผื่ออาจารย์จะประทับใจและได้คะแนนความประทับใจจากอาจารย์มากขึ้น impression อย่างเงี้ยเราก็เถียงเพื่อนไม่ออกก็ปล่อยผ่านไปพอโตขึ้นได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์จึงได้พบว่าการเขียนบัญญัติว่าไม่ได้ช่วยให้อาจารย์รู้สึกดีขึ้นหารู้ไหมอาจารย์กลับจะจับผิดเราได้ซ้ำว่าโอเคคุณบัญญัติว่าใช่ไหมเหมือนท้าทายเหมือนลองของอะว่าฉันจำได้หมดไม่เชื่อก็ลองพิสูจน์สิสิ่งที่อาจารย์ทำมันคืออะไรรู้ไหมฮะอาจารย์ก็จะหยิบประมวลมาทันทีแล้วก็กางมาตรานั้นแล้วก็เทียบเลยเมื่อมีคำบัญญัติว่าเซนส์ของคนเป็นอาจารย์ 90% คือจะเปิดเทียบทันทีเพราะเหมือนกับเป็นการลองของอาจารย์เป็นการท้าทายว่าเฮ้ยรู้ไหมว่าฉันจำได้ทุกตัวอักษรเชื่อป่ะอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นผลดีครับการเขียนบัญญัติว่าเพราะฉะนั้นอย่าหาทำนะเนี่ยไม่เขียนวางหลักเป็นสำคัญนะคำถามยอดฮิตต่อมาสำหรับการวางหลักคือพี่ครับผมหรือหนูต้องใส่เลขมาตราลงไปด้วยหรือเปล่าเลขมาตราเป็นสิ่งที่พูดกันเลยครับว่าใส่ไปไม่ได้คะแนนเพิ่มแต่ใส่ผิดโดนหักคะแนนเพราะฉะนั้นเราจำไม่ได้ไม่ต้องใส่ไม่มั่นใจอย่าใส่แต่ถ้ามั่นใจชัวร์ๆค่อยใส่ก็จะมีบางคนถามพี่ว่าหุ้ยงั้นพี่ไม่ใส่เลขสักมาตราได้ไหมอันนั้นก็เกินไปลูกคือใส่บ้างให้อาจารย์รู้ว่าเราพอจำเลขได้บ้างแต่จะไม่ต้องใส่หมดไงแต่ใส่บ้างอย่างเช่นมาตราหัวใจมาตราสำคัญเนี่ยต้องควรมีถูกไหมสมมตินิติกรรมนึกถึงอะไรนึกถึง149อย่างเงี้ยถ้ามันใช้149ไปในการตอบอะแล้วคุณไม่ใส่เลข149อย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยนี่มาตราหัวใจของวิชานะคุณจำไม่ได้เหรอหรือว่ากฎหมายทรัพย์อย่างเงี้ย1299อย่างเงี้ยสมมติมันออก1299ขึ้นมาแล้วคุณไม่ใส่คือแบบเอ๊ะเธอเรียนทรัพย์จริงหรือเปล่าถ้าเธอยังจำเลข1299ไม่ได้คือมันก็เกินไปหรืออาญาไม่ใส่มาตรา59ลงไปถ้ามันถามถึงนะเช่นเจตนาหรือประมาทก็แล้วแต่คุณไม่ใส่59เลยอย่างเงี้ยแบบเอ๊ะเธอจำเลขแม้กระทั่งมาตรา59คุณยังจำเลขไม่ได้เลยหรออย่างเงี้ยอันเนี้ยอันตรายเพราะฉะนั้นมาตราหัวใจก็ใส่ไปบ้างแต่ไม่จำเป็นต้องใส่ทุกมาตราไหนยิบย่อยเกินไปเราจำไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่แค่นั้นเองฮะคราวนี้พอเราใส่เลขมาตราแล้ววางหลักอะไรไปแล้วเราก็ใส่เนื้อความอะไรก็ว่าไปอาจจะมีการอธิบายด้วยก็ได้เป็นท่อนต่อมาหลังจากวางหลักจะมีการอธิบายสำหรับบางคนนะเป็นการอธิบายเพื่อเหมือนเรียกคะแนนสงสารว่าถ้าเกิดฉันเขียนพลาดต่อฟันธงผิดอย่างน้อยอาจารย์จะได้รู้ว่าช่วงการวางหลักเนี่ยฉันเข้าใจกฎหมายจริงๆนะฉันพยายามอธิบายแล้วก็ถ้าใครมีเวลาก็เขียนเป็นเรื่องดีด้วยนะฮะพอเราวางหลักหรืออธิบายไปด้วยแล้วเนี่ยท่อนต่อมาคือท่อนหัวใจของการเขียนตอบกฎหมายนั่นคือการปรับหรือการวินิจฉัยการวินิจฉัยคือการที่เราใส่ไปเลยว่าตามโจทย์มันเกิดอะไรขึ้นการกระทำเหล่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นข้อไหนของกฎหมายมันเข้าองค์ประกอบไหมแล้วสุดท้ายผลมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นมันจะมี2ส่วนคือ1ท่อนข้อจริงเราก็ใส่ไปเลยว่ากรณีตามปัญหากรณีตามโจทย์การที่ในกไก่ได้กระทำการบลาบลาตามข้อจริงในโจทย์ก็ใส่มาทีละล็อกเป็นการจุดก็คือท่อนข้อกฎหมายที่เราได้วางหลักไปเอามาจับเอามาใส่ปรับเป็นล็อกเทียร์ล็อกและสุดท้ายเราค่อยมานั่งตอบว่าแล้วผลสุดท้ายมันเข้าองค์ประกอบทุกข้อของมาตรานั้นไหมหรือมันไม่เข้าเพราะอะไรเห็นไหมฮะสมมุติว่ามาตราหนึ่งมันมี4องค์ประกอบเราจะใส่มาทีละ1 2 3แล้ว4คือพยายามวินิจฉัยให้ครบทุกส่วนไม่ใช่ว่าสมมุติว่ามันเข้าองค์ประกอบทุกข้อเราก็ได้ตอบทุกส่วนเนาะแต่สมมติบางทีมันไม่เข้าองค์ประกอบมาตรานั้นๆแต่มันใช้มาตรานั้นแหละในการตอบแต่มันไม่ครบไงกลายเป็นบางคนแบบมาถึงฉันตอบเลยว่ามันไม่เข้าปุ๊บจบเราไม่เขียนเลยว่าแล้วมันเข้าอะไรบ้างคือคุณก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้คะแนนเต็มเม็ดเต็มหน่วยคือคุณอาจจะรู้จริงแต่อาจารย์ไม่รู้ว่าคุณรู้จริงหรือเปล่าเพราะคุณไม่ได้วินิจฉัยให้มันละเอียดละออเพียงพอดังนั้นการที่เราจะเขียนให้ได้คะแนนดีเนี่ยคือการที่เราสมมุติเราเห็นกับดักในข้อสอบเนี่ยไม่ใช่การที่เราเดินหลบหลุมข้อสอบทุกอันแล้วเดินจนจบเย่สบายฉันรอดพ้นหมดไม่ในการที่เราจะได้คะแนนดีคือเราต้องเดินไปหาหลุมข้อสอบแล้วชี้ว่าเนี่ยฉันรู้นะว่าข้อสอบหลุมอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็กลบ
สุดท้ายแล้วก็ฉันรู้หมดแต่ฉันไม่พลาดเลยฉันไม่ตกไปในหลุมหรอกแล้วฉันก็ค่อยเดินไปจนจบนี่คือการทำข้อสอบให้ได้คะแนนดีอย่างเช่นว่าสมมติว่ามันมีองค์ประกอบ1 2 3 4แล้วมันสมมติมันไม่เข้าองค์ประกอบที่4เนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าโอ้มันเข้าองค์ประกอบที่1นะมันเข้าองค์ประกอบที่2ด้วยนะมันเข้าองค์ประกอบที่3ด้วยแต่ถึงแม้มันจะเข้าองค์ประกอบ1 2 3อะแต่สุดท้ายมันไม่เข้าองค์ประกอบที่4เพราะอะไรเพราะฉะนั้นท่อนสำคัญสำหรับการใช้ลูกเล่นในเรื่องของการชี้โพรงข้อสอบแล้วก็เขี่ยกลบหลุมเนี่ยคือคำว่าแม้แต่แม้มันจะเข้า1 2 3แต่มันไม่เข้าอะไรนี่แหละคือท่อนที่เราจะใช้ในการตอบได้เพื่อเรียกคะแนนให้โชว์ศักยภาพในการทำข้อสอบของเราให้ท่านคณะกรรมการเห็นว่าเฮ้ยเราทำข้อสอบได้เรารู้นะว่าข้อสอบมีหลุมมีบ่อตรงไหนแล้วเราชี้ให้ท่านเห็นหมดเลยว่าเราเข้าใจมันจริงๆถ้าตอบอย่างนี้ได้แล้วตอบถูกทงพี่บอกได้เลยว่าคะแนนจะไปไหนเสียเพราะเราได้โชว์ศักยภาพให้เห็นแล้วว่าเราเข้าใจสิ่งที่ข้อสอบกำลังทดสอบเราอย่างถ่องแท้จริงๆนะเมื่อเราเขียนวางหลักเสร็จปรับเสร็จการสุดท้ายก็คือการสรุปดังนั้นเพราะฉะนั้นมันคืออะไรเกิดอะไรขึ้นในกรอบผิดหรือเปล่าหรือทำอะไรผลทางกฎหมายเป็นอย่างไรก็คือล้อจากคำถามสมมติคำถามถามว่าในกต้องรับผิดหรือไม่ก็ตอบไปว่าดังนั้นในกต้องรับผิดอะไรก็ว่าไปตามมาตราอะไรแบบสั้นๆประโยค 2-3 ประโยคพอไม่ต้องเขียนยาวนะอันนี้ก็คือตัวอย่างของการตอบข้อสอบแบบตุ๊กตาหรือการตอบแบบวินิจฉัยนั่นเองที่จะมีตัวละครสมมุติมาแล้วเหตุการณ์สมมุติว่าให้เราวินิจฉัยทำตัวเหมือนเป็นศาลว่าสุดท้ายแล้วเราต้องตัดสินอย่างไรนะอีกข้อสอบอีกประเภทหนึ่งที่เด็กนิสิตจะเจอแต่จะเจอในบางวิชาแล้วก็เจอน้อยหน่อยแต่เจออยู่บ้างนั่นก็คือข้อสอบเชิงอธิบายการอธิบายก็คือคุณต้องอธิบายให้ละเอียดให้คิดซะว่าอาจารย์ไม่ได้รู้เว้ยให้คิดซะว่าเรากำลังสอนคนไม่รู้กฎหมายให้เขาเข้าใจให้ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนอธิบายและยกตัวอย่างนี่คือ2อย่างที่ได้คะแนนบางคนอธิบายอย่างเดียวไม่มีตัวอย่างเลยหรือบางคนตัวอย่างแต่ไม่อธิบายแล้วมันคือยังไงอ่ะคุณต้องมีคู่กันคืออธิบายและยกตัวอย่างนอกจากนี้จะต้องรู้ด้วยว่าข้อสอบถามประเด็นกี่ประเด็นบ้างบางทีมันจะมีประเด็นซ่อนอยู่ที่เราอาจจะมองไม่เห็นควรจะรู้ว่าอาจารย์กำลังต้องการคำตอบส่วนนั้นไปด้วยสมมุติเขาเป็นคำถามแนวเปรียบเทียบเช่น1 กับ 2ต่างกันยังไงไม่ใช่มาถึงคุณตอบเลยว่า1 กับ 2ต่างกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไล่ข้อมาเลยมันต่างกันยังไงบ้างคุณได้คะแนนกระจึงหนึ่งคุณได้คะแนนส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าสิ่งที่คุณขาดคือคุณไม่ได้บอกว่าแล้ว1คืออะไรอ่ะ2คืออะไรก่อนที่จะมาพูดว่าสุดท้ายแล้ว2อย่างนี้แตกต่างกันอย่างไรเห็นไหมฮะถ้าเกิดเป็นแนวการเปรียบเทียบสิ่งสำคัญคือคุณต้องอธิบายทีละส่วน1คืออะไร2คืออะไรแล้วสุดท้ายแล้วค่อยมาเปรียบเทียบว่าแล้ว2นี้มันต่างกันยังไงบ้างเพราะฉะนั้นคำถามมันจึงมีทั้งหมด3ส่วนแต่เขาอาจจะไม่ได้มาถามทั้ง3ส่วนแต่ถือว่าคุณควรรู้ได้คนทั่วไปไม่รู้เรื่องอะไรเลยอยู่ดีคุณมาบอกว่า1 กับ 2ต่างกันอย่างนี้แล้ว1คืออะไรวะแล้ว2คืออะไรไม่รู้มันจะได้คะแนนได้ยังไงเห็นไหมฮะสิ่งสำคัญคือคุณต้องนึกถึงผู้ตรวจนะว่าถ้าผู้ตรวจเป็นคนที่ไม่รู้กฎหมายเขาจะเข้าใจทั้งหมดที่เราอธิบายไปหรือเปล่าลองนึกถึงสวมรอยตัวเองเป็นคนที่ไม่รู้กฎหมายดูถ้าเราเราเก็ตแล้วเราเข้าใจทุกอย่างแล้วเข้าใจจากอย่างละเอียดเลยที่เราตอบไปปุ๊บโอ้โหจากไม่รู้เรื่องกลายเป็นเอ็กซ์เพรสเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นโอเคละคุณตอบมาถูกทางแล้วอันนี้คือตัวอย่างการตอบเนาะซึ่งในการตอบโดยเฉลี่ยควรอยู่ที่ประมาณ2หน้าแต่ไม่เกิน3หน้าสำหรับการสอบเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งข้อสอบตุ๊กตาหรือข้อสอบอธิบายอะไรก็ตามเมื่อทำข้อสอบเสร็จหมดแล้วออกจากห้องสอบสิ่งสำคัญนั่นก็คือทำใจให้สบายที่สุดเพราะว่าเราทำหน้าที่เราเสร็จหมดแล้วหลังจากนี้ปล่อยให้เป็นภาระของผู้ตรวจข้อสอบต่อไปอย่าไปเครียดอย่าไปกังวลกับผลในสิ่งที่ยังไม่เกิดค่อยไปเครียดวินาทีที่เราเห็นผลสอบทีเดียวเนาะปล่อยให้เป็นปัญหาของเราในอนาคตไปเพราะว่าบางคนเนี่ยสมมุติว่ามีสอบหลายวิชาต่อเนี่ยพอเราไปนั่งทำแล้วทำไม่ได้เครียดกลายเป็นเราสมาธิเสียใจแป้วไม่มีกำลังใจสอบวิชาถัดไปกลายเป็นแทนที่จะเอาเวลาไปทวนวิชาถัดไปได้กลายเป็นอาจจะล้มเป็นโดมิโนหมดเลยก็ได้เพราะนั้นอันเนี้ยอยากให้โอเคล่ะถ้ามันเสียใจจริงๆก็เสียใจได้แต่ต้องรีบฟื้นตัวกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะเพราะว่าสุดท้ายชีวิตต้องดำเนินต่อเราแก้ตัววิชานี้ไม่ได้ไปแล้วเพราะเราหมดส่วนแล้วละเรายังพอแก้มือกับวิชาถัดไปที่กำลังจะมาถึงได้เพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีแล้วก็เตรียมตัวสำหรับวิชาถัดไปถ้ามีสอบเนาะเมื่อออกจากห้องสอบแล้วสิ่งที่จะต้องเจอสำหรับเด็กนิติทุกยุคทุกสมัยอย่างหนึ่งนั่นก็คือคนที่คอยมาประกาศธงเนี่ยธ
ท่องข้อ1ตอบอย่างนี้ข้อ2ตอบอย่างนี้ข้อ3ตอบอย่างนี้ซึ่งอย่าไปฟังเยอะฟังก็เครียดอย่างที่บอกมาเมื่อกี้คือเราต้องรู้ตัวเองนะว่าเราตับแข็งแรงพอหรือเปล่าถ้าเราตับแข็งแรงพอก็อยากฟังอยากซาดิสก็ฟังแต่ถ้าเกิดรู้ตัวเองว่าตับฉันไม่แข็งแรงพอที่จะรับอะไรแบบนี้ก็อย่าเพิ่งไปฟังนะถ้าสอบเสร็จแล้วก็พักผ่อนกันไปเวลาที่เราสอบนะมันจะเหมือนวันรวมญาติเราจะได้เจอเพื่อนมากมายก่ายกองแบบไม่ได้เจอกันนานก็ได้เจอกันยิ่งถ้าเกิดวันหนึ่งคุณจบนิติศาสตร์แล้วคุณมาสอบเนหรืออะไรมันจะยิ่งเจอเพื่อนน้อยลงแต่จะได้ยังเจอกันอยู่ตอนที่วันสอบเราเนี่ยแหละมันเหมือนเป็นวันรวมญาติเพราะฉะนั้นเมื่อสอบเสร็จแล้วเราอาจจะไปกินข้าวอะไรกับเพื่อนกับฝูงบ้างผ่อนคลายได้เมาส์มอยอะไรถามถึงว่าเป็นยังไงบ้างถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบกันอะไรก็แล้วแต่ได้ลืมช่วงเวลาของการเครียดจากการสอบบ้างให้รางวัลชีวิตตัวเองบ้างก่อนที่จะเผชิญกับหน้าที่ในการเผชิญกับการทำหน้าที่ตัวเองต่อไปเนาะไม่ว่าจะเป็นการสอบวิชาต่อไปหรือว่าการเตรียมตัวเรียนในเทอมต่อไปนั่นเองและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการสอบกับโฟมฟลอก็หวังว่าทุกท่านที่สอบจะโชคดีมีชัยในการสอบทุกท่านและพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ